eat กิน eat กิน drink ดื่ม drink ดื่ม open เปิด open เปิด close ปิด close ปิด no ฮู้ no ฮู้ forget ลืม forget ลืม work เฮ็ดเวียก work เฮ็ดเวียก meet พบ meet พบ see เห็น see เห็น watch เบิ่ง watch เบิ่ง like มัก like มัก play ลิ้น play ลิ้น help ช่วยเหลือ help ช่วยเหลือ have มี have มี drive ขับรถ drive ขับรถ travel ท่องเที่ยว travel ท่องเที่ยว finish สำเร็จ finish สำเร็จ sleep นอน sleep นอน wait ล้อท่า wait ล้อท่า arrived มาฮอด arrived มาฮอด eat กิน eat กิน drink ดื่ม drink ดื่ม open เปิด open เปิด close ปิด close ปิด no ฮู้ no ฮู้ forget ลืม forget ลืม work เฮ็ดเวียก work เฮ็ดเวียก meet พบ meet พบ see เห็น see เห็น watch เบิ่ง watch เบิ่ง like มัก like มัก play ลิ้น play ลิ้น help ช่วยเหลือ help ช่วยเหลือ have มี have มี drive ขับรถ drive ขับรถ travel
ท่องเที่ยว travel, ท่องเที่ยว finish, สำเร็จ finish, สำเร็จ sleep, นอน sleep, นอน wait, ล้อท่า wait, ล้อท่า arrived, มาฮอด arrived, มาฮอด